รับมันมาโอเคโอ้โหนี่เขาโชว์เอออยู่ดีๆก็มันก็จอดแล้วก็มาเบิ้ลให้เรามีอย่างงี้ด้วยป่ะถ่ายชื่องานก่อนรถพอร์ตมันเต็มถนนไปเลยคือวันนี้บ้านใครมีพอร์ตนี่เขาจะขับมาที่งานนี้กันหมดเลยฮะมาโชว์ขอเดินแบบผ่านๆนิดนึงนะน่าจะเป็นแบบคลาสสิกนะนี่ใส่ไฟแบบรถบรรทุกบ้านเราด้วยว่ะ อันนี้รุ่นอะไรไปดูรุ่นให้นายวันกูเลือกสวยอะนี่ฮะพี่อันนี้นายวันดาก้าโอ้สวยตรงนี้จะเป็นนายวันอะไรวะจูบี้30ใช้ปี1993โอเคดูแบบคร่าวๆนะปี1993เนี่ยปี1993เป็นรุ่นเก่าๆแต่ตามตลกนะว่าเนี่ยดูดิตามันโปนทุกคนเหมือนแบบหน้ากบแต่ก็เป็นสไตล์เขารถกบไอตัวนี้จะเป็นปี2003นี่2003แน่นอนใหม่ดูสวยงามแต่ก็ยังดูแบบยังมีความติดคลาสสิกนิดนึงนะอันนี้นายวัน50โอ้โหตัวนี้กิฟต์ตรงคันแรกคันนู้นสีดำเขาเป็น1993แล้วก็บวกมาอีก10ปีนะพี่10ปีจะเป็น2003ก็จะเป็นคันนี้2003นี่คันนี้แล้วก็2013ผ่านไปอีก10ปีครับพี่ผ่านไปอีก10ปีจะเป็นตัวนี้ฮะนี่ตัวนี้หูสีขาวแบบเป็นสีขาวเกือบไข่ไก่สวยมากเนี่ยไฮเทคขึ้นเรื่อยๆดูหรูขึ้นเรื่อยๆฮะแล้วก็มาต่อไปครับพี่2023นะนี่2023นี่จะเป็นสีแบบเหมือนสีที่เขาฮิตกันช่วงนี้นะอารมณ์สียาทาเล็บผู้หญิงนะสวยเนาะตัวนี้สวย S&T เหรอนี่ดูข้างหลังดูไฟอุ้ยสวยดูแม็กเลยโอ้ปะผมมันเป็นเปิดประทุนทุกคนมันเป็นเปิดประทุนเว้ยอ๋อนี่อันนี้แกงสไปเดอร์หมดเลยแกงสไปเดอร์เลยดูสีอย่างสวยเลยโอ้นี่ก็สไปเดอร์อีกอะโอ้เจ๋งว่ะชอบพอตรงเนี้ย สีมันน่ารักเต็มไปหมดเลยโอ้ยคันนี้แม็กสวยนี่ครับบรรยากาศที่เขาโชว์มันจะอยู่ตรงริมทะเลเลยซึ่งอากาศมันจะเป็นอย่างเงี้ยลมแรงตอนนี้อยู่ที่เมืองเซโตเป้ประเทศฝรั่งเศสครับผมอุ้ยสีนี้ชอบว่ะสีนี้ชอบพวกแบบรถสีสวยๆมีงานพอร์ตมี3วันนะ13 14 15ผมก็รีบมาเลยก็เลยเนี่ยไลฟ์สดพร้อมกันเลยพี่ไฟแบบแปลกๆแบบดีไซน์แบบเฮ้ยทำไมมันเหมือนร้องไห้ไฟฟ้าอ๋อไทยคานไฟฟ้าเหรอเดี๋ยวไอ้ที่ชาร์จไฟเขาดูอยู่ไหนไอ้รูชาร์จไฟอยู่ไหนไม่เห็นมีเลยข้างหน้าใช่ไหมนี่ใช่ไหมน่าจะตรงนี้ใช่ไหมเขามาโชว์ครับพี่ตอนนี้สวยเป็นงานมิทติ้งครับผมแม็กสวยดิสวัสดีพี่ๆทุกคนจ้าสวยจริงเพิ่งเห็นไอ้บ็อกเตอร์หูแต่คันนี้กิฟต์ว่ะเฮ้ยคันนี้กิฟต์ว่ะทุกคนคือมันรุ่นใหม่กว่า991แล้วใช่ไหมพี่คันนี้สวยจริงเนาะคันนี้สวยเนาะ GT Turbo SR แต่ทำไมป้ายมันเป็น992แต่อันนี้เห็นแปลกๆแล้วอันนี้718ไฟดูใหม่ว่ะนี่อ๋อนี่718บ็อกตาคันนี้สวยป่ะชอบไฟสวยป๊าดแท็กซี่ปลอมแน่เลยจะบอกแท็กซี่จริงน่าจะปลอมมันหรือว่าเขาทำแท็กซี่จริงๆวะ เดี๋ยวผมดูก่อนมีมิเตอร์ป่ะมันไม่มีมิเตอร์น่าจะแบบขำๆน่าจะแท็กซี่ขำๆป่ะหูแต่ดูรถคันนี้นี่แบบโชคโชนอยู่นะพวกแม็กนี่ขอบแม็กนี่แบบยับเยินอยู่นะ
ยับเยินอยู่ฝุ่นคักด้วยอาจจะใช้งานจริงก็ได้นะอาจจะเป็นแท็กซี่จริงๆก็ได้นะใครจะไปรู้ 911 Turbo S อีกแล้วแม่ง911 เต็มไปหมดเลยพี่เอ้ยนี่ดูคันนี้แรปมาเว้ย สีแบบเซนเตอร์พอร์ตมักเซอ๋อโอเคเขาอยู่มักเซแต่จริงๆผมว่าแรปคันนี้แรปไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ลายแบบไม่ค่อยเฟี้ยวเลยลายมันดูไม่แพงอ่ะนี่รถคลาสสิกเอาตรงๆนะก็คือเหมือนผมเนี้ยอยู่ตรงบ้านนอกใช่ปะคือมันจะเหงานะเซเว่นก็ไม่มีเวลามีงานแล้วมันก็จะตื่นเต้นแล้วก็ออกมากันหมดเลยมันฟีลประมาณนี้เลยมันไม่เหมือนไทยที่แบบคิดจะไปไหนก็ได้ไวง่ายแค่นี้กินข้าวยังหาร้านกินแบบยากเลยใช่ความสะดวกสบายยังไงก็ยกให้ไทยแลนด์ครับผมแต่ที่นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เหมือนเหงาอ่ะเหมือนอารมณ์แบบเอาผมเทียบให้ได้ฟิลแบบเหมือนเราอยู่บ้านนอกเวลามีงานวัดทุกคนจะต้องออกไปงานวัดอะฟิลประมาณนี้พี่นึกออกไหมผมพยายามอธิบายให้แบบเข้าใจฟิลแบบคนแถวนี้นะมันฟิลประมาณนี้เลยแล้วทุกคนก็จะออกมาบ้านไหนมีพอร์ตนี่ขับออกมาหมดเลยตอนที่ผมเปิดไลฟ์ผมเปิดให้ดูแล้วว่าแบบโหตรงถนนนี่แบบมีแต่พอร์ตครับพอร์ตล้นมากเลยล้นถนนมากเลยเขาจะขับไปเขาเลยกนะเขาจะขับไปแบบไปอาบแดดไปทำธุระอะไรก่อนแล้วก็มาอะไรเงี้ยสีแบบเลือดหมูขออภัยพี่ๆนะทาก้าคือผมไม่ค่อยรู้ข้อมูลเรื่องรถนะไม่สามารถให้ข้อมูลเรื่องรถได้เลยนะว่าคันนี้กี่ซีซีอะไรยังไงไม่รู้เลยนะพี่ขอประทานอภัยนะผมแค่ได้พามาดูรถสวยๆแล้วก็สภาพบรรยากาศนะพี่ไม่สามารถให้ข้อมูลได้เลยครับพี่ไม่รู้จริงๆถ้าอีกอย่างหนึ่งเรื่องพวกพนักงานนะสังเกตนะเนี่ยพนักงานแต่เราไม่รู้ว่าเป็นแบบเป็นฟรีแลนซ์หรือเป็นอะไรนะพวกตามพวกแมคโดนัลด์ KFC ถ้าเป็นพนักงานรุ่นอย่างนี้เลยรุ่นนี้เลยผมก็ไม่ทราบไงว่าทำไมวัยรุ่นไม่ทำงานกันไงวะอะไรเงี้ยทำไมมีแต่รุ่นนี้เลยทำงานแบบอยู่ฟาสต์ฟู้ดกันอะจอดตรงแล้วนี่มาตินี่ให้ดูรถมันมีทั้งเก่ามีทั้งคลาสสิกมีทั้งใหม่นะไอ้ส่วนเรื่องข้อมูลรถผมไม่สามารถให้ข้อมูลได้นะผมไม่รู้เรื่องเลยอุ๊ยคันนี้เนี่ยจะมีแบบคันใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะตอนนี้กี่โมงตอนนี้4:40ครับพี่คันสีสวยจัดมีแต่รถสวยๆใช่ปกติไม่ค่อยได้ไลฟ์ครับปกติทำคลิปครับผม